สวัสดีครับท่านผู้ชมสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนตอนนี้อยู่ในช่วงแลกหมัดก่อนเข้าสู่ฤดูหนาวเลยแหละครับสงครามตอนนี้ไม่มีใครยอมใครการโจมตีในส่วนที่ตัวเองมีความได้เปรียบนี่แหละครับทั้งสองฝ่ายต่างกำลังระดมกำลังนะครับสรรพกำลังของตัวเองในการที่จะโจมตีทำลายคู่ต่อสู้เป้าหมายก็คือทำให้คู่ต่อสู้นี่แหละครับเพียงพล้ำมากที่สุดนะครับแต่ดูเหมือนสถานการณ์มันจะไม่ค่อยเข้าข้างปูตินสักเท่าไหร่เพราะว่าสถานการณ์ของปูตินกำลังเผชิญกับแรงกดดันอย่างหนักสงครามแนวหน้าดูเหมือนว่าความคืบหน้ามันไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่ขณะที่เดียวกันเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้นะครับกลางดึกจนถึงเช้าเมื่อวานนี้การโจมตีฐานทัพเรือสำคัญในทะเลดำโนโวโรสซีดนี่แหละครับมันกำลังกลายเป็นหายนะที่ตามมาภายหลังปฏิบัติการโจมตีที่โดรนของยูเครนนี่แหละครับรวมตัวกันกว่า15ระบบในการโจมตีท่านผู้ชมครับเราเปิดคลิปนำเสนอด้วยเหตุการณ์ที่ปูตินนะครับสั่งขบวนรถของเขาหยุดกระทันหันระหว่างเดินทางกลับจากโนโวซิบิดนะครับลงไปทักทายประชาชนที่กำลังรอโบกมือข้างทางพร้อมกับจับมือกับประชาชนขณะที่ก่อนหน้านี้นี่ครับมีการประกาศให้ประชาชนนะครับอยู่ในบ้านปิดประตูหน้าต่างมิดชิดห้ามออกมาเพ่นพ่านนะครับแต่เหตุการณ์ที่มันขบวนรถของเขาเนี่ยนะครับเคลื่อนตัวและหยุดนี่นะครับมันกลายเป็นสถานการณ์ย้อนแย้งในตัวเองใจหนึ่งของเขาก็กลัวการลอบสังหารท่านผู้ชมครับทีมอารักขาจึงต้องเข้มข้นนะครับสั่งให้ประชาชนอยู่ในบ้านปิดประตูบ้านเรือนท่ามกลางวิกฤตชนชั้นนำที่กระแสวิพากษ์วิจารณ์ตัวเขาเองที่กำลังนำพารัสเซียเข้าสู่วิกฤตมากขึ้นเรื่อยๆนี่แหละครับความเดือดร้อนของประชาชนนี่แหละครับมันกำลังบั่นทอนแผนการของเขาเซเลนสกี้ออกมาระบุนะครับว่ายูเครนต้องนำสงครามเข้าสู่ดินแดนรัสเซียเพื่อให้ชาวรัสเซียนี่แหละครับรู้สึกถึงความเจ็บปวดและแรงกดดันต่อปูตินเซเลนสกี้ย้ำว่ายูเครนจำเป็นต้องย้ายการสู้รบนี่แหละครับไปยังดินแดนของรัสเซียเขากล่าวว่าเมื่อรัสเซียชาวรัสเซียธรรมดาได้สัมผัสถึงผลกระทบโดยตรงจากสงครามนี่แหละครับผ่านการโจมตีการขาดแคลนความปั่นป่วนพวกเขาจะกดดันผู้นำของตนเองให้ยุติความก้าวร้าวซึ่งในความเป็นจริงท่านผู้ชมครับปูตินคงไม่คิดอย่างนั้นเขายังคงต้องการทำสงครามตามแผนยุทธศาสตร์ของเขาต่อไปแม้ว่าสถานการณ์ของตัวเขาเองในปัจจุบันมันจะไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่ท่านผู้ชมครับมอสโกปัจจุบันแทบไม่มีไพ่ยกระดับสถานการณ์หลงเหลืออยู่อีกแล้วปูตินไม่มีไพ่สำคัญที่จะเผาก่อนที่รัสเซียจะล้มเหลวในยูเครนปูตินได้เผาไพ่หลักๆสำคัญแบบดั้งเดิมของเขาจนหมดสิ้นแล้วล่ะครับตอนนี้ตั้งแต่การส่งทหารเกาหลีเหนือล็อตแรกนะครับมานะครับจนถึงการเพิ่มโบนัสรับสมัครสูงลิ่วด้วยค่าจ้างนี่เลยครับจนน่าตกใจว่าจะไปเอาเงินทองที่ไหนมาจ้างสถานการณ์ล่าสุดท่านผู้ชมครับตอนนี้เขาถูกต้อนจนมุมที่ต้องเลือกระหว่างการระดมพลแบบบังคับอีกครั้งซึ่งอาจจะเกิดขึ้นหลังการเลือกตั้งสภาดูมากลางเดือนกันยายนหรือว่าเผชิญกับความพ่ายแพ้ขณะเดียวกันดูเหมือนปูตินตัดสินใจเลยแหละครับดำเนินการในฝ่ายแรกมากกว่าการระดมกำลังพลกำลังจะเกิดขึ้นตัวเลขอาจจะมาก 500,000 ถึง 800,000 นายขณะเดียวกันนำเข้ากำลังพลจากเกาหลีเหนืออาจจะมากถึง 50,000 นายท่านผู้ชมครับสถานการณ์ตอนนี้มันก็เลยทำให้สงครามในฤดูหนาวนี่เลยครับมันกลายเป็นสงครามที่จะกลับมาดุเดือดอีกครั้งท่ามกลางข่าวที่แพร่กระจายนะครับการโยนนายทหารเกณฑ์เข้าไปใหม่หรือว่าการโจมตีโครงข่ายไฟฟ้าเชื่อมฤดูหนาวนี่เลยครับจะไม่สามารถทำลายความมุ่งมั่นของยูเครนได้ยูเครนยังตั้งเป้ามุ่งมั่นที่จะรักษาประเทศอันเป็นที่รักของเขาต่อไปในขณะเดียวกันเศรษฐกิจของรัสเซียนี่เลยครับมันกำลังทรุดตัวจากภายใต้การขาดแคลนแรงงานอย่างรุนแรงการใช้จ่ายทางทหารอย่างมากมายมหาศาลเป้าหมายแบบสุดโต่งของมอสโกนี่เลยครับปัจจุบันมันตายสนิทอย่างเป็นทางการแล้วขณะเดียวกันเคมลินก็อยู่ในสภาวะหวาดระแวงเต็มที่เช่นกัน FSB หวาดกลัวหนักแม้แต่ชนชั้นนำรัสเซียเอง
ก็ยังถูกสั่งให้ดำเนินคดีความมั่นคงท่านผู้ชมครับรายงานบุมโบกชี้นำนะครับชี้เป้าถูกจุดเกี่ยวกับความหวาดระแวงเคมรินนั้นมันตกอยู่ในสภาวะนะครับหวาดระแวงเต็มที่ FSB หวาดหวั่นถึงขั้นที่แม้แต่ชนชั้นนำรัสเซียนี่แหละครับยังหวาดกลัวแสดงให้เห็นว่าปูตินถอดถุงมือแล้วเพื่อรักษาระบอบของเขาเองการฟ้องร้องข้อหาความมั่นคงต่อผู้ก่อตั้งเทเลแกรมนี่แหละครับพาเวลดูลอฟเป็นความพยายามชัดแจ้งในการบทขยี้แพลตฟอร์มสุดท้ายที่ยังหลงเหลืออยู่สำหรับข้อมูลที่ไม่ถูกเซ็นเซอร์ในรัสเซียเมื่อเผด็จการเริ่มกลืนกินมหาเศรษฐีของตัวเองด้วยความตื่นตระหนกหวาดกลัวนี่เลยครับมันเป็นสัญญาณชัดเจนของความเปราะบางจากภายในการที่ปูตินนี่เลยครับสั่งจับกลุ่มวิศวกรโดรนของตัวเองในขณะที่เติมทหารอาชญากรเข้าสู่สงครามเลยครับมันกำลังกลายเป็นสงครามเริ่มเกินกินตัวเองจากภายในเมื่อเผด็จการเริ่มจับกลุ่มวิศวกรโดรนนี่แหละครับเกณฑ์อาชญากรเข้าสู่สนามรบที่กำลังพลขาดแคลนมันบ่งบอกว่าตอนนี้สงครามนั้นมันพ่ายแพ้ไปแล้วขณะที่ยูเครนนะครับเตรียมการโจมตีไปยังมอสโกปูตินไม่ได้ขับเคลื่อนเครื่องจักรสงครามอีกต่อไปเขากำลังขับเคลื่อนระบอบที่กำลังล่วงหล่นอย่างอิสระที่ซึ่งความกลัวมาแทนที่กลยุทธ์และความสามารถถูกมองเป็นภัยคุกคามขณะที่สถานการณ์ภายในประเทศดูว่าดุเดือดแล้วท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ในพื้นที่สู้รบมันยิ่งดุเดือดมากกว่าสัญญาณต่างๆล้วนบ่งบอกว่าปูตินนี่แหละครับกำลังเดินทางไปถูเส้นทางแห่งความพ่ายแพ้ภาพถ่ายดาวเทียมล่าสุดแสดงให้เห็นความเสียหายที่ฐานทัพเรือสำคัญโนโวโรสซิสวันนี้ท่านผู้ชมหลังจากที่การโจมตีด้วยโดรนตั้งแต่ช่วงดึกถึงเช้าเมื่อวาน12 สิงหาคมด้วยโดรนและขีปนาวุธของยูเครนในวงกว้างเรือฟริเกต3 ลำเรือลาดตระเวน1 ลำได้รับความเสียหายและเรือดำน้ำ2 ลำที่จอดอยู่ในอู่ประจำการข้างๆกันนี่แหละครับอาจได้รับความเสียหายตามไปด้วยเซเลนสกี้ออกมายืนยันความสำเร็จของการโจมตีเกิดขึ้นจากการระดมทีมโดรนนี่แหละครับโจมตี15 ระบบนะครับด้วยปริมาณโดรนหลายร้อยลำนะครับตั้งแต่ซึ่งล้วนแต่เป็นผลผลิตภายในประเทศมันบ่งบอกถึงความสำเร็จอย่างงดงามนับเป็นการรวมกันโจมตีครั้งที่2ต่อจากการโจมตีลงกันน้ำมันมอสโกนะครับกลางกรุงมอสโกกลางเดือนมิถุนายน SUB นะครับประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าเรือฟริเกตแอดมิรอลมาคารอฟนี่เลยครับโครงการ11356เรือธงสำคัญในขณะเดียวกันก็เป็นเรือที่ใช้งานยิงขีปนาวุธคาลิบโจมตียูเครนนี่แหละครับได้รับความเสียหายลำที่2เป็นเรือฟริเกตแอดมิรอลเอเซนนะครับซึ่งก็เป็นหน่วยยานพาหนะสำคัญหน่วยขีปนาวุธที่ทรงพลังเช่นกันอันดับ3เป็นเรืออาวุธขนาดเล็กบูยานเอ็มนะครับแพลตฟอร์มที่ใช้งานขีปนาวุธแบบเคลื่อนที่นี่นะครับอันดับ4เป็นเรือลาดตระเวนซึ่งก็เป็นหน่วยเฝ้าระวังชายฝั่งขณะที่เรือดำน้ำ2 ลำท่านผู้ชมครับที่จอดเทียบท่าใกล้ๆกันยังไม่สามารถระบุความเสียหายได้นอกเหนือจากกองเรือแล้วการโจมตียังทำให้ระบบป้องกันภัยอากาศโครงสร้างพื้นฐานทางทหารฐานทัพอันเป็นรากฐานสำคัญในการส่งออกนี่แหละครับได้รับความเสียหายสถานีเรดาร์ 30N6A ซึ่งก็เป็นส่วนสำคัญของ S300 นี่แหละครับมันก็ถูกทำลายไปด้วยความสำเร็จในการโจมตีครั้งนี้นี่แหละครับมันจะลดความสามารถในการใช้ขีปนาวุธล่อนคาลิบในการโจมตีและนะครับจำกัดนะครับพลังงานและรวมถึงการจำกัดพลังงานน้ำมันนี่แหละครับซึ่งก็เป็นรายได้จากการส่งออกสำคัญของรัสเซียสำหรับเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในเช้าวันนี้13 สิงหาคมท่านผู้ชมครับกองบัญชาการทั่วไปยูเครนยืนยันว่ากองกำลังป้องกันประเทศยูเครนได้โจมตีโรงกลั่นน้ำมันก๊าซพร้อมเนฟเชคิมอีกครั้งที่สารวัตรนะครับสาธารณรัฐบัตคอโตสถานในค่ำคืน13 สิงหาคมเกิดเพลิงไหม้ที่โรงกลั่นดังกล่าวซึ่งอยู่ห่างจากชายแดนยูเครน 1,300 กิโลเมตรโรงกลั่นน้ำมันแห่งนี้สามารถแปรรูปไฮโดรคาร์บอนได้มากถึง10 ล้านตันต่อปีผลิตน้ำมันเบนซินดีเซลบานยางมะตอยนะครับน้ำมันเตาเอทิเลนและผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมรวมถึงโพลิเมอร์นะครับนับเป็นการโจมตีโรงกลั่นแห่งล่าสุดที่เกิดขึ้นประจำทุกวันท่านผู้ชมโรงงานกลั่นน้ำมันแห่งนี้เป็นหนึ่งในโรงกลั่นน้ำมันคลองเพกที่ใหญ่ที่สุดผลการดำเนินการนี่แหละครับเกิดเพลิงไหม้ขึ้นในพื้นที่โรงงาน
ความเสียหายที่แน่นอนตอนนี้ยังต้องรอการประเมินต่อไปกองกำลังของระบบไร้คนขับยังพุ่งเป้าไปโจมตีโครงสร้างพื้นฐานอุตสาหกรรมน้ำมันเพื่อลดขีดความสามารถของการสนับสนุนการทำสงครามกับยูเครนต่อไปนอกจากนี้ท่านผู้ชมครับมีรายงานนะครับว่าผลการโจมตีเมื่อวานนี้ต่อโรงกลั่นน้ำมันออกเนี่ยเลยครับมันทำให้โรงกลั่นน้ำมันแห่งนี้ต้องหยุดทำงานไปโดยปริยายแล้วท่านผู้ชมครับหลังถูกโจมตีด้วยโดรนหน่วยประมวลผลหลักมันเสียหายหนักจนต้องหยุดการกลั่นน้ำมันกลายเป็นข่าวร้ายสำหรับเคมรินอีกครั้งโรงกลั่นน้ำมันยอร์กเนี่ยครับหยุดปฏิบัติการหลังถูกโจมตีด้วยโดรนนะครับรอยเตอร์รายงานว่าหน่วยประมวลผลหลักมันได้รับความเสียหายบังคับให้โรงงานต้องหยุดนับเป็นโรงกลั่นน้ำมันแห่งที่7และท่านผู้ชมครับที่ต้องหยุดผลิตในช่วงการโจมตีตลอด3 เดือนที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับเมื่อลองมองดูแผนการโจมตีของโดรนยูเครนจากระบบการระดมยิงฝูงโดรน15ระบบนี่แหละครับซึ่งโจมตีพร้อมๆกันครั้งนี้ถือเป็นการทดสอบความพร้อมครั้งสำคัญของเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้านั่นก็คือแผนการโจมตีกรุงมอสโกท่านผู้ชมแต่การโจมตีท่าเรือโนโวลัสซิสเมื่อเช้าเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับมันอาจกระตุ้นให้ปูตินสั่งโจมตีครั้งใหญ่ต่อกรุงเคียฟก็เป็นไปได้ตอนนี้ต้องมานั่งลุ้นกันแล้วครับว่ากรุงเคียฟและกรุงมอสโกนี่แหละครับใครจะถูกถล่มก่อนกันในช่วงสัปดาห์ต่อจากนี้ไปร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ